ว่าประเด็นที่ยาสลบยิงหมาจรจัดเนี่ยไม่มีปัญหาซื้อได้แต่กรณีที่จะไปวางยาสลบหมาจะมีเจ้าของหรือที่เราจะไปรับทำบัตรให้เขาเนี่ยโดยที่ไม่ต้องไปยิงยาสลบแต่ต้องวางยาอย่างเงี้ยยังไม่ชัดท่านก็เคลียร์หน่อยแล้วกันนะตั้งไว้3,000เนี่ยทำได้1,000 กว่าใช่ไหมกรมตั้งเป้าไว้ 2,000 ครับ 2,000ไม่ใช่กรมครับโคราชคือตอนนี้จังหวัดใครจังหวัดมันแล้วนะครับต้องทำ